ไปแข่งตัวสเปิร์มกันจ้ะเบนคือถล่มทลายเยอะมากเป็น The Hulk ของการผลิตสเปิร์มคือน่าจะแบบ populate ทั้งประเทศได้หนึ่งใช่คือในใจแบบอย่าฉี่ใส่หมออย่าคือเดี๋ยวบอกว่าคือกลัวมากมันปวดฉี่มากเลยเว้ยแล้วโมเมนต์นั้นจะนั่งเลยเข้าห้องน้ำแล้วเป็นแบบลูกไปแล้วแต่ก็เลยจะไปเก็บไว้ก่อนแล้วตอนนั้นคือมันตกใจเพราะว่าไม่มีใครคือศูนย์นะโผล่มาแบบบางรอบเดือนมาใบเดียวอย่างเงี้ยแล้วบางรอบก็ไม่มีเลยอย่างเงี้ยแต่เราให้แล้วโหมันแบบพอจะได้มาเหนื่อยมากแต่เราให้อยู่แล้วMothership ยันแม่จักรวาลตัวข้อบุญไม่หยุดอยู่แค่ตัวแม่เย้นี่คือความสำเร็จในแต่ละก้าวของพวกเรา Move on เป็นวงกลมก็จะดีสักทีวันนี้เราจะมาคุยถึงปัญหาการที่คนคนหนึ่งอยากจะเป็นแม่มีลูกยากทำไมต้องตัดไม่แต่กำลังจะช่วยการแบบปูคำพูดนิดนึงเรื่องมีลูกยากมีลูกยากก็คือการทำ IVF นั่นเองของดิฉันได้ตรงประสบการณ์ตรง อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่แบบคนเขาก็จะมีกันเยอะพอสมควรเลยเขาจะพูดกันว่าดูสิมีลูกยากอยากมีแต่มียากก็แอร์ก็เป็นหนึ่งคนในนั้นมีลูกยากคือจริงๆแอมก็เข้าใจว่าแอมมีลูกยากเหมือนกันเพราะว่าจะเป็นเด็กที่เหมือนแบบปวดท้องเวลามีรอบเดือนอะตั้งแต่จำความได้เลยนะปวดท้องทุกรอบแล้วทรมานทุกรอบรู้สึกว่าไม่อยากเป็นผู้หญิงเลยอะเพราะว่าเราต้องทรมานแล้วเราต้องมีแบบวันนี้ความจริงก็เลยเปิดเผยแล้วว่าพี่แอมไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ค่ะนี่คือผ่าไปแล้วยังเหลือร่องรอยอยู่เลยเดี๋ยวนะคนเชื่อจริงแล้วไม่เชื่อว่าพี่หน่องอ่ะยังเชื่อเลยที่บอกพี่หน่องแอบคิดว่าเธอเป็นผู้ชายไม่ใช่ก็มีคนแซวไงว่าแบบมีลูกกระเดือกมีอะไรอย่างเงี้ยจนพี่หน่องต้องแบบหน่อยยังไงวะจนหม่าต้องไปเอาลูกตอนเด็กที่มีจิ๋มอ่ะให้ดูว่าฉันเป็นผู้หญิงจริงๆหรือคะคือฝั่งป๊าก็มีก้อนเนื้อมีซีสมีอะไรกันหมดแล้วเราก็เลยเข้าใจว่าตัวเราอ่ะน่าจะเป็นคนที่แบบมีลูกยากการมีลูกยากมันคือกรรมพันธุ์ไหมมันก็มีส่วนด้วยแม่เด็กก็มีลูกยากเดียวพี่จะพูดทำไมนี่คิดว่าไม่ใช่กรรมพันธุ์หรือเปล่าหมายถึงจะบอกว่าไม่ใช่เพราะว่ากว่าแม่ก็เหมือนกับกว่าจะได้เดียมาก็คือแต่งงานมา3 ปีก็พยายามแล้วไปอะไรนะเขาเรียกว่า IUI ใช่ทำเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้เหมือนกันแล้วเขาก็ท้ายที่สุดก็บอกว่าเลิกกินเนื้อวัวแล้วก็ไปบนกับเจ้าแม่กวนอิมบอกแล้วไงมูอย่างเดียวเท่านั้นไม่ได้จัดว่ามียากหรอกเขามีตั้ง3 คนไม่แต่เขาบอกว่าพอมีคนนึงแล้วว่ามันเหมือนแบบมันล้างไงพอล้างระบบมันจะแบบไอ้นี่เหมือนจะวิทยาศาสตร์แต่ก็มาแบบคือเราก็ไม่ตรวจเราไม่ได้ตรวจเพราะเราก็มีความรู้สึกว่ามันก็มีคนที่ปวดท้องคล้ายๆกับเราก็เหมือนเป็นเรื่องปกติใช่เราก็ยิ่งตั้งแต่เด็กอ่ะเราก็เลยปล่อยล่วงเลยมาจนท้องก่อนถึงจะรู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมีก้อนเนื้อใช่แล้วที่ปวดอ่ะมันคือเพราะก้อนเนื้อใช่ไหมแต่เราไม่เคยรู้มาก่อนใช่ไหมใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่ควรจะทำอ่ะก็คือถ้าเรารู้ตัวว่าเรามีก้อนเนื้อก็ควรจะไปหาคุณหมอเพื่อเอาก้อนเนื้อนี้ออกก่อนที่จะเตรียมตั้งครรภ์เพราะตอนของแอมพอแอมไม่รู้แล้วแอมก็ไม่ได้ทำอ่ะคือตอนท้องอ่ะกลายเป็นว่ามันโตขึ้นตามลูกอ่ะก็ถ้ามันโตตามเด็กแอมว่ามันก็มีภาวะเสี่ยงนึกออกป่ะว่าแทนที่เด็กจะได้โตอย่างเดียวมันมีอีเนื้องอกนี้มาด้วยแต่หมอเขาก็มีความอย่าเพิ่งไปเครียดนะมันเหมือนคล้ายๆกับว่าเรามีลูกแฝดอ่ะถ้ามีเด็ก2 คนยังแบบมาอยู่ด้วยกันได้เลยคิดซะว่าลูกมีหมอนนอนคือหมอเขาก็น่ารักไม่ให้เราเครียดไงเปรียบเปรยใช่แต่จริงๆอ่ะเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าไม่มีมันก็จะดีกว่าก็เลยมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะการได้ไลฟ์มาคือเรื่องแบบยากมากที่จะได้มานึกว่าตัวเองมีลูกยากแต่ว่าสุดท้ายแล้ว2 เดือนก็มีลูกแต่มันก็มีภาวะต่างๆที่เดี๋ยวเล่าให้ฟังอาจจะเป็นเพราะว่าพี่แอมขยันมากไม่ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าโอ้โหตอนนั้นนึกว่าเป็นคนบ้าเหมือนกระต่ายก็ไอคิดว่าแม่งวันละ3 รอบแน่ๆเลยเหมือนคนบ้าจริงก็น่าจะต้องท้องแหละมันจะคนบ้าเก่งมาก
แล้วอย่างของแอร์ตอนนั้นอะรู้ตัวว่าเป็นคนมีลูกยากตอนไหนจะไปเริ่มเก็บไข่น่าจะประมาณ29-30พอเริ่มจะเข้า30ก็จะมีความน้อยนิดนึงไงว่าแบบ30แล้วแบบเบนยังไม่ขอแต่งงานเลยก็เลยคิดว่าถ้าฉันไม่แต่งกับคนนี้เดี๋ยวฉันเก็บไข่ไว้ก่อนเผื่อคนหน้าเขาอยากจะมีลูกกับฉันอะไรเงี้ยก็คือไม่เป็นไรผัวเปลี่ยนได้แต่ไข่ฉันเป็นใบเดิมใช่แต่ตอนนั้นไม่เป็นไรตอนนี้ผัวกว่าเดิมค่ะใช่แต่ก็เลยจะไปเก็บไว้ก่อนแล้วตอนนั้นคือมันตกใจเพราะว่าไม่มีไข่คือศูนย์นะคือศูนย์แบบแห้งแล้งแบบ nothing อ่ะซึ่งปกติคนทั่วไปเขาเก็บได้กี่ฟองโหคนที่กำลังเฮลตี้อ่ะ10 up 16 ถึง 20 คือกำลังแบบสวยงามทุกคนต้องอย่าลืมนะว่าเราเก็บไข่อ่ะไม่ใช่ว่าเราได้เยอะขนาดนั้นอ่ะแล้วเราจะได้ลูกทุกใบเก็บมาปุ๊บละลายออกมาอาจจะเสียไปอีกมันจะลดมาอีกโซถ้ามีเยอะขนาดไหนอ่ะมันก็จะยิ่งดีสำหรับเราเพิ่มโอกาสซึ่งของเราอ่ะโผล่มาแบบบางรอบเดือนมาใบเดียวอย่างเงี้ยแล้วบางรอบก็ไม่มีเลยอย่างเงี้ยตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเราจะไม่มีไข่เลยค่ะตอนที่ไปใช่คือไม่ได้เตรียมใจเลยคือหนึ่งเราเล่นกีฬาเยอะมากเรารู้สึกว่าเราเฮลตี้เราแบบเราใช้ร่างกายเราค่อนข้างเต็มที่ในทุกๆด้านแต่คือเราเฮลตี้ไงเรายังเด็กเรายังคิดว่ายังไม่30เลยเมื่อไหร่ฉันจะมีเมื่อไหร่ฉันก็มีได้อะไรเงี้ยแต่พอมันปึ้งปุ๊บไม่มีไข่ปุ๊บกลายเป็นเหมือนมันโดนตบหน้าตกใจไหมคือตกใจดิร้องไห้เลยเพราะว่ารู้สึกว่าฝันสลายว่าวันฉันเป็นคนอยากมีครอบครัวมากใช่อยากมีคนที่ชอบเด็กมากเขาถึงว่าเราพอแบบคิดว่าเชี่ยเอาไงวะสิ่งที่ฉันดูคนอื่นในข่าวที่เขามีลูกยากกันมันจะเกิดขึ้นกับฉันหรออะไรเงี้ยคือไม่ได้เตรียมใจไม่เผื่อใจเลยก็เลยเสียใจมากรู้สึกเฟลมากกลับกันกับเรา2คนอันนี้เป็นอีกแบบนึงใช่เขาบอกว่าร่างกายฉันอะเหมือนกับนักกีฬาโอลิมปิกการที่คุณคิดว่าคุณออกกำลังกายคุณกินคือมันออกกำลังกายเยอะไปมันก็เดรนร่างกายเรามันก็ทำให้ร่างกายเราอะแบบอยู่ในเป็นสเตรสอย่างหนึ่งคือสเตรสร่างกายเราใช่คือไม่ใช่ว่าเรื่องออกกำลังกายอย่างเดียวเราดื่มนะคือตอนเด็กเราก็แบบเอ็กซ์เพร์เมนต์กับการปาร์ตี้คือสุดๆไปเลยใช้ชีวิตมาเต็มที่ไม่นอนปาร์ตี้ถึงเช้าอะไรแบบเนี้ยสุดท้ายก็คือไข่แก่ไข่ฝ่อไม่มีไข่อะไรแบบเนี้ยคือสำหรับคนที่ไม่รู้ร่างกายของฟีเมลผู้หญิงเนี่ยมันมีไข่มาแล้วจำนวนเท่านั้นเลยตั้งแต่คุณเกิดมาตั้งแต่เกิดมาเลยเชื่อใครโทรมาทำงานมากี่ปีแล้วเนี่ยถ่ายรายการไม่ปิดเสียงโทรศัพท์ฮะคุณลิเดียขอโทษค่ะแม่มันมีไข่ตั้งแต่เกิดใช่คือไข่จำนวนนั้นน่ะคือมันเป็นลิมิตอันนั้นไม่ได้สร้างมาใหม่เหมือนสเปิร์มนะสเปิร์มคืออยากจะตำแจ่วก็สร้างมาใหม่ได้เมื่อไหร่ก็ได้ผู้หญิงมีเท่านั้นตั้งแต่เกิดซึ่งแปลว่าของยูเนี่ยหมายความว่าในแต่ไซเคิลเนี่ยมันจะทำให้เหมือนสุกขึ้นมาแต่ละฟองคือเขาบอกว่าอย่างนี้เว้ยของกูอะทุกคนจะคิดว่าแต่ละรอบเดือนเราอะมันจะมาแบบฟองนึงแล้วหายไป1 ฟอง2 ฟองอย่างนี้คือบางครั้งมันอาจจะเป็นแบบว่าของโฟร์มีนะอาจจะเป็นแบบออกมาหลายฟองเกินไปแบบไข่ตกอ่ะบางคนอาจจะคิดว่ารอบละฟอง2 ฟองแต่ของฉันอาจจะมาแบบ20 ฟองไปเลยมันก็เลยน้อยมาพอถึงอายุแบบ30ปุ๊บแทนที่จะยังเหลือแบบเหมือนคนปกติอาจจะเหลือแบบ whatever 300,000ก็อาจจะเหลือ 20,000 อะไรแบบเนี้ยแล้วทีนี้หมอเขาแนะนำยังไงก็คือต้องปรับใช้ชีวิตแบบเปลี่ยนกู้ได้ไหมมันคงไม่ได้ให้เหมือนตอนเด็กๆก็เลยมีการปรับฮอร์โมนก็อย่างน้อยว่าอ่ะขอให้มันตกออกมาได้แล้วมาดูกันอีกทีว่าเอาออกมาก่อนแล้วอันไหนใช้ได้บ้างหรือใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นแบบบางเดือนน่ะที่ได้มากสุดเลยนะต่อเดือนได้6 ฟองแล้ว6 ฟองใช้ได้กี่ฟอง5 ฟองก็โอเค5 ฟองหรือ4 ฟองอะไรเงี้ยคือสุดท้ายคือทำได้ที่สุดทุกรอบที่เก็บอะก็ได้ประมาณนั้นก็เลยทำทั้งหมดเลยอะคือแอร์ไม่ได้ทำแค่เก็บอย่างเดียวคือกลายเป็นคุณหมอแนะนำว่าถ้าเกิดเก็บมาอย่างที่บอกอะมันมีหลายขั้นตอนกว่าจะละลายกว่าจะอะไรมันจะลดไปอีกคุณหมอก็เลยบอกว่าทำอีกซี่เลยอีกซี่ ICSI ก็คือคุณหมอแนะนำเนี่ยว่าไม่ต้องเก็บเลยเก็บไปก็เท่านั้นเพราะเก็บมาฟอง1 2 ฟองละลายออกมาอาจจะใช้ไม่ได้ก็คือสรุปไม่ได้เก็บเลยเพราะว่าแข็งแรงที่สุดคือต้องผสมเป็นตัวอ่อนเลยผสมเป็นตัวอ่อนมันจะมากกว่าโอกาสที่จะรอดที่จะแข็งแรงกว่าใช่เปลืองตังเปล่าๆแล้วก็ตอนนั้นก็เลยเสี่ยงดวงเอาเบนต้องขอฉันแต่งงานแล้วแหละเพราะว่าทำไม่ได้ถ้าเกิดว่าไม่มีทะเบียนสมรสมันเป็นเรื่องข้อกฎหมายใช่เก็บไข่ได้แต่ถ้าทำเป็นตัวอ่อนคือเธอเข้าใจป่ะเธอกำลังจะสร้างคือมันยังทุกคนอาจจะมันมีดราม่าเยอะมากตอนนั้นที่ฉันคนส่วนมากจะเป็นผู้ใหญ่ที่เขาจะแบบ
อุ๊ยไปทำอย่างเงี้ยแล้วทำมันผสมมาตั้งหลายตัวเขาเป็นตัวอ่อนเขามีชีวิตแล้วถ้าเธอไม่เอาเขาล่ะแล้วเธอทิ้งเขาหรอ ใช่คือ มันบาปกรรมนะมันนู่นนี่นั่นแต่คือตามหลักแล้วโอเคมันเป็นการปฏิสนธิแต่เราจะฟรีซตัวอ่อนตัวเนี้ยไว้คือตอนที่เขาเรียกว่าขั้นตอนชื่อก่อน blastocyst คือมันคือไข่5 วันซึ่ง5 วันเนี้ยมันยังเป็นเซลล์อยู่มันยังไม่มีลูกตามันยังไม่มีหัวใจมันยังไม่ฟอร์มออกมา มันเป็นก้อนเป็นแบบอย่างเงี้ยจะมีรูปให้ดูเราจะฟรีซไว้เลยเพราะหลังจาก blastocyst อะในขั้นตอนถ้าเป็นตามธรรมชาติอะหลังจาก 5-6 วันเนี่ยเขาจะเริ่มไปเกาะที่ผนังมดลูกพอเกาะผนังมดลูกปุ๊บเขาถึงจะเริ่มเอาเลือดเอาอะไรไปของเราเริ่มเป็นตัวเป็นชีวิตเป็นอะไรใดๆคือจะบอกไว้ก่อนว่าเขายังไม่มีชีวิตตอนนั้นนะคะมันเป็นเซลล์อยู่แต่ว่านะคะถ้าใครที่อยากจะคิดทำอีกซี่หรือเด็กในหลอดแก้วเนี่ยก็คือต้องจดทะเบียนสมรสแล้วกันพอจะทำเบนก็เลยโอเคเดี๋ยวรอเราแต่งงานเลยแล้วกันซึ่งตอนนั้นก็คือคุยว่าจะแต่งปลายปีพอดีก็เลยรอจดทะเบียนแล้วก็ทำอันนี้ไปเลยเลยไม่ได้เก็บไข่แต่ทำไอ้ตัว process ของ ICSI ก็คือ5 รอบ ICSI เล่าให้ก่อน ICSI มันคือการเอาสเปิร์มแล้วก็ไข่แล้วก็เลือกสเปิร์มตัวที่แข็งแรงที่สุดหรือใดๆเจาะเหมือนใช้เข็มไอ้หลอดอันเนี้ยเจาะเข้าไปในไข่แล้วก็ให้ผสมแล้วก็ค่อยฟรีซไว้แต่สมัยก่อนเด็กในหลอดแก้วก็คือเขาจะเอาไข่แล้วก็สเปิร์มเอามาไว้ใกล้ๆกันหรือใดๆแล้วมันก็จะกระดึบแล้วก็ไปผสมกันเองก็แข่งกันว่ายน้ำ แข่งกันเองใช่ อีซี่มันก็ไปถึงจุดหมายเลยใช่ก็คือเลือกเลยคือทำเลยใช่แต่อันนี้มันก็เป็นกระบวนการ IVF เหมือนกันนะแต่ ICSI มันจะเป็นอะไรที่ล้ำสมัยขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยชัวร์กว่าใช่คือหนึ่งเราเห็นแล้วเขาจะคัดเลือกคือสเปิร์มผู้ชายมันมีเป็นล้านตัวคือเขาก็จะเลือกตัวที่ว่ายน้ำสวยๆรูปสวยๆก็คือมันจะเดี๋ยวเรามาให้ดูก่อนนะว่าสเปิร์มที่ดีเนี่ยเป็นยังไงเพราะเราเคยเห็นมันมีผลใช่อันนี้มีผลมากนะบ้างล่ะหางกุดเพราะว่าคอหักบ้างล่ะเพราะว่าไอ้ตัวที่ว่ายน้ำสวยๆดูดีๆเนี่ยมันคือเด็กที่สมบูรณ์และแข็งแรงถ้าเราเลือกตัวที่ไม่แข็งแรงเราผสมมาเรามาใส่เขาก็จะไม่ติดอยู่ดีเสร็จปั๊บเนี่ยสำหรับคนที่อายุมากกว่า35เขาก็จะมีอีกแบบหนึ่งคือการตรวจโครโมโซมเขาสามารถดูได้เลยว่า DNA คู่ไหนผิดปกติคู่ไหนแล้วคู่ไหนแปลว่าอะไรคู่ที่7คู่ที่15อันนี้ผิดปกติทางรูปลักษณ์อันนี้ผิดปกติทางสมองผิดปกติอะไรไม่ตรวจให้หรอต้องตรวจหลังจากผสมแล้วผสมเป็นตัวอ่อนแล้วก็คุณต้องมีภาวะอะไรสักอย่างเขาถึงจะตรวจให้เพราะว่า I think there's drama ว่ามันเป็นการเลือกการที่เราทำเด็กหลอนแก้วตอนนี้มันมี conspiracy แบบทั่วโลกมากๆเพราะว่าเขาไม่อยากให้เราเลือกได้เลือกผมเลือกเพศเลือกตาเลือกทุกอย่างคือมันจะกลายเป็นแบบมันจะผิดธรรมชาติเกินไปมันจะเป็นเหมือนโคลนนิดนึงแล้วคือยังไงนะก็คือเขาจะไม่ตรวจเรื่องโครโมโซมให้ถ้าคุณไม่มีภาวะอะไรที่มันอันตรายหรือว่าอายุไม่มากใช่อายุเกิน35เขาจะตรวจให้แล้วก็จะดูว่าผ่านอะไรตัวไหนไม่ผ่านแล้วพอเราไปตรวจเราก็รู้แล้วว่าเรามีลูกยากแล้วสามีเบนมีลูกยากไหมฉันอยู่ในเหตุการณ์คือไปตรวจสเปิร์มกันหลายคลินิกเหมือนกันแต่ตอนนั้นถ่ายดินไดนาสตี้ด้วยแล้วก็ไปคลินิกหนึ่งซึ่งทุกคนเอาหนุ่มๆเนาะไปแข่งตรวจสเปิร์มกันจ้ะเบนคือถล่มทลายเยอะมากเป็น The Hulk ของการผลิตสเปิร์มคือเห็นเลยในหน้าจอของแต่ละคนอื่นมันจะเห็นแบบเป็นก้อนสเปิร์มที่แบบเหมือนสเปิร์มตายแล้วเนอะมันก็จะนอนอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ของเบนคือเป็นเหมือนซอมบี้อพอลคลิปอะคือถ้ามันอย่างเงี้ยแปลว่าดีเพราะไอ้สเปิร์มเนี่ยมันเหมือนมันแข็งแรงมันขยับมันแข็งแรงแล้วก็มีเยอะมากๆคือน่าจะแบบ populate ทั้งประเทศได้หนึ่งใช่ซึ่งพอเห็นอย่างนั้นปุ๊บคือเราด้วยความที่เรากับเบนเป็นเพื่อนแล้วมันมีความสนิทมันก็จะมีการแข่งขันกันนิดนึงว่าฉันจะผิดปกติคนเดียวไม่ได้คือฉันจะไม่ยอมคือมันต้องแบบเธอต้องมีอะไรติดสักอย่างบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเขาพูดมาเห็นผลออกมาฉันเป็นแบบไม่มีอะไรเลยไม่มีไงมันก็คือที่ตัวเราซึ่งอย่างเดียวก็คือไม่ได้เป็นสิ่งที่ติสำหรับเบนนะแต่ที่ทำมาทั้งหมดหลายๆรอบเป็นผู้หญิงก็แสดงว่าสเปิร์มเขาเป็นผู้หญิงหมดเลยคือแอร์เคยพูดไว้แล้วหลายรายการเลยว่าแอร์กลัวการมีลูกสาวเพราะว่าเราเนี่ยแสบมากเหรอสุดยอดเลยไม่เบาแต่เดียวตื่นเต้นมากนะฉันนึกถึงภาพที่เธอมีลูกสาวนี่ฉันตื่นเต้นกับภาพนั้นมากและมีเลยได้ปะเดี๋ยวปีหน้าเราอยากเล่นแม่ใจเย็นปีหน้าแต่คือพอเราอยากได้ปุ๊บเราอยากลูกชายปุ๊บใช่ไหมออกมาเป็นแต่ลูกสาวแล้วก็อะไรเบนทำไมเนี่ยรีบว่าเบนทำไมเธอทำได้แต่ผู้หญิงเหรอ Why you only make little bitches แบบคือเราแค่พยายามหาอะไรไปเรื่อยนึกออกไปแล้วก็ได้แล้วไงก็ได้แล้ว
เอาจริงนะคลินิกทำ IVF ตอนนี้มีเยอะมากๆวันนั้นจำได้คนที่ชักชวนมาหาคุณหมอมอนนะคะที่ทำให้แอนนะคือพี่บีมติกาคือตอนนั้นนะแอนไม่ได้ติดอะไรตรงไหนแอนแค่รู้สึกว่าไปที่ไหนก็ได้เราหนึ่งอย่างเราต้องเลือกหมอก่อนเพราะเราอะต้องเปิดกีให้เขาดู เราต้องการคนที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจอะเนาะแล้วก็อยากได้หมอผู้หญิงพอไปเจอหมอมอนคือหมอมอนน่ารักมากคือตอนนี้ทุกวันนี้หมอมอนเขาเป็นเหมือนพี่สาวเราเป็นคนที่มีบุญคุณกับเราเลยหมอมอนอยู่ที่ NIC IVF ก็คือทั้งหมดเนี่ยแอบไปทำอีกซี่กับหมอนนะทั้งหมด5 รอบแรกก็คือได้มา2 ตัวสมมติว่าได้มา5 ใบไข่5 ใบผสม5 ใบภายใน5 วันนั้นอะตัวไหนโตไปถึงขั้น blastocyst บ้างบางตัวก็จะไม่โตเลยบางตัวก็จะแบบอยู่แค่นั้นอะไรเงี้ยผสมแล้วก็มันจะไม่เซลล์มันจะไม่ multiply พอถึงขั้นนั้นพอวันที่5ปุ๊บเขาจะมาดูอย่างเช่นแอร์ก็เหลือแค่2 ตัวจาก5ได้มา2 จาก5ได้มา2 คื ตัว อผสมไปแล้ว5ใช่แต่หลังจาก5 วัน 5 วัน 6 วัน3 ตัวไม่เกิดอะไรขึ้นไม่เกิดอะไรขึ้นก็คือรอบแรกได้มา2 ตัวจากนั้นแล้วก็รอบ2 3 4ก็คือไม่ได้เลยไม่โตบ้างเพี้ยนบ้างอะไรบ้างแล้วมันก็น้อยแล้วหนึ่งใช่แล้ว1 รอบในการเก็บอย่างเงี้ยถ้าพูดถึง process ว่ารอขนาดไหนคือเราต้องไปตรวจตอนเก็บไข่เราต้องไปหาหมอภายใน3 วันแรกของประจำเดือนเพราะเราจะดูว่ารอบเดือนนี้เรามีไข่กี่ฟองรอบนี้ปุ๊บก็จะต้องฉีดยาฮอร์โมนกระตุ้นให้ฉีดข้างหน้านี้บ้าง ใช่ที่ปักอันนี้จะปัก10 วันฉีดกระตุ้นไข่ก็คือกระตุ้นให้ไข่มันโตพอ10 วันผ่านไปพอวันเลเซวันรุ่งขึ้นเรากำลังจะเก็บไข่เราต้องฉีดให้ไข่ตกให้มันสุกหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจก็ต้องฉีดอันนั้นเข็มนั้นเจ็บอันนี้ก็คือ10 วันละ10 วันเสร็จปุ๊บเลี้ยงอีก5 วันเลี้ยงมาผสมใช่ไหมสมมติว่าเราผสมเลยถ้าเกิดจะตรวจโครโมโซมหรืออะไรก็ตามเขาก็จะส่งไปตรวจอันนั้นต้องรออีก 7-10 วันก็3 อาทิตย์ละกว่าจะได้1 รอบผมจะรู้ว่าเราได้กี่ตัวหรือลูกเราได้ไหมก็1 เดือน1 เดือนกว่าด้วยซ้ำไปเพราะเราต้องพักร่างกายอะไรอีกฉันทำ5 รอบบางคนทำ10 กว่ารอบก็มีแล้วที่หมายถึงก็คือที่แอร์บอกว่าแอร์ทำไป5 ครั้งแล้วอ่ะคือ process นี้5 ครั้งหรือว่าใส่เข้าไปด้วยทั้ง5 ครั้งไม่โชคดีมากว่าแอร์ใส่แค่คินครั้งเดียวแล้วติดเป็นลูกเลยคือหลายคนเขาก็ใส่แล้วก็ไม่ติดอันนั้นยิ่งเครียดเข้าไปคือลองคิดดูว่าเราต้องมาลุ้นขั้นตอนแรกก็คือมีไข่ไหมผสมออกมาใช้ได้กี่ฟองตัวอ่อนโตไหมไม่พอผสมออกมาปกติหรือเปล่าแล้วพอตอนย้ายติดหรือเปล่าอะไรคือมันมีหลายขั้นตอนกว่าจะลุ้นกว่าจะได้รอบแรกจริงๆถ้าคนก็ได้2 ตัวแล้วนี่อะไรเงี้ยทำไมต้องทำอีกคือแอร์หมอเขาจะถามว่าอยากมีลูก2 คนเรามีตัวอ่อนแค่2 ตัวมันไม่พอเพราะว่าเผื่ออุบิเหตุต่างๆเผื่อถ้าเกิดเขาไม่ติดเขาเป็นอะไรแอร์ก็เลยต้องโกยแล้วเก็บแล้วทำตัวอ่อนให้มากที่สุดเพื่อที่จะได้ลูก2 คนที่สมบูรณ์ใช่ทุกวินาทีที่ผ่านไปเราแกะขึ้นเรื่อยๆนึกออกปะก็เลยต้องรีบโกยแล้วกลายเป็นรอบ2 รอบ3 รอบ4ไม่ได้ตัวอ่อนเลยคือเฟลมากนะรู้สึกเฟลมากแต่เราก็รู้เรามี2 ตัวอยู่แต่ก็คิดว่าคือเราเป็นคนค่อนข้าง pessimistic ก็คือคิดแง่ลบตลอดรอบที่5พูดกับตัวเองแล้วบอกว่าถ้ารอบนี้ไม่ได้แล้วก็ถือว่ามันเป็น destiny ของแอร์ที่เป็นไงยังเป็นกันก็คือได้แค่นั้นก็แค่นั้นก็คือเราก็ยังดีกว่าบางคนที่เขาไม่ได้เลยรอบนั้นเกิดได้2 ตัวซึ่งเป็นตัวที่แข็งแรงกว่าเดิมด้วยแข็งแรงกว่า2 ตัวแรกก็เลยรอบที่5ใช่ไหมรอบที่5ก็เลยย้ายเลยแต่ก่อนย้ายเราก็ต้องมาเตรียมตัวเองอีกกินไข่เยอะๆโปรตีนเยอะๆเราต้องมาขุนมาต้องมีการสอดยาคือการที่เราจะย้ายตัวอ่อนเราต้องหลอกร่างกายตัวเองก่อนตัวอ่อนเรามันคือ5 วันหรือ6 วันใช่ไหมเราต้องหลอกร่างกายตัวเองว่าเราท้องมาแล้ว5 วันเราต้องไปสอดยาเป็นยาเป็นแท่งอย่างเงี้ยเราต้องสอดเข้าไปวันละ2, 3, 4 เวลาเนี่ยเพื่อให้ผนังมดลูกนิ่มแล้วก็เป็นฮอร์โมนในร่างกายให้เหมือนเข้ากับคนจำลองให้มันจำลองที่สุดเราต้องเพลฟบ้านเขาที่เขาจะมาอยู่ให้เหมือนให้มันตรงกับเขาแล้วก็ต้องสอดยาไปอีก 3-4 เดือนเพราะว่าเราไม่ได้ท้องจริงตอนแรกไงเราต้องเลี้ยงระดับฮอร์โมนของคนท้องเอาไว้จนให้เขารอด 3-4 เดือนให้พ้นขีดอันตรายวิธีการย้ายก็คือไม่มีอะไรก็คือถ้าคุณมีเลิกคุณก็หาเลิกได้อย่างฉันมีเลิกอยู่แล้วจ้าแล้วก็มีเลิกกี่โมงหรือว่าวันไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปซื้อตุ๊กตาไว้ตัวหนึ่งไว้รับน้องเอาอุ้มไปด้วยในห้องย้ายเมื่อกี้ scientific แล้วตอนนี้เราก็เป็นทางเป็นเคล็ดละเคล็ดบ้างว่า
เผื่อน้องเขาเห็นแล้วเขาอยากมาอยู่กับตุ๊กตาตัวนี้เอามาวางกลับบ้านด้วยกันกลับบ้านกับแม่นะลูกอะไรอย่างเงี้ยจะร้องไห้แล้ว โหมันแบบ พอจะได้มาเหนื่อยมากโอเคตั้งสติก่อนจะร้องไห้เสร็จปั๊บเขาจะให้เรากลั้นฉี่ถ้าเราจะสาวทางนอนเราอะมดลูกเราจะเป็นทรงอย่างนี้กระเพาะปัสสาวะอยู่ตรงนี้เขาจะให้กระเพาะปัสสาวะมันเต็มเพื่อที่เขาจะได้ดันไอ้ทางเดินปากมดลูกเราอะให้เป็นเส้นตรง เพื่อที่เขาจะยิงเอาตัวอ่อนไปวางให้สุดมดลูกข้างในให้ลึกที่สุดเขาก็เลยจะให้เราอั้นฉี่ไอ้ห้องเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าห้องเหลืองเพราะว่าไฟมันเป็นสีเหลืองเพราะเวลาเขาเอาตัวอ่อนออกมาเขาเจอไฟแบบไฟขาวไม่ได้ไฟสีเหลืองได้เขาแบบคุณแอลินพยาบาลเขาก็เชียร์เขาเป็นกำลังใจให้เราที่NIC อ่ะก็คุณแอลินได้เข้าห้องเหลืองแล้วมันจะแบบตื่นเต้นมากเขาก็จะมาค่ะพร้อมแล้วปึ้งไฟมันจะปึ้งแล้วเขาก็จะขานเขาเอาตัวอ่อนขึ้นจอเขาจะขานว่านี่ชื่อนี้นะตัวอ่อนตัวนี้นะเพราะกันไม่ให้เป็นตัวอ่อน ไม่ให้สลับแต่ตอนนั้นน่ะเราไม่ได้ตื่นเต้นกับเขา ปวด เลย ฉี่ คือเข้าใจไหมว่าเรานอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราขึ้นขาหยั่งใช่ไหมแล้วมันหมอเขาก็ต้องจ้องเข้าไปในชีมีของเราแล้วคือในใจก็แบบอย่าฉี่ใส่หมออย่าฉี่ใส่หมอคือนึกออกว่าคือกลัวมากมันปวดฉี่มากเลยเว้ยพอเขาเลื่อนเสร็จเขาก็จะเอาอัลตราซาวด์ให้ดูเลยขึ้นจอก็จะเห็นแบบโผล่มันเข้าไปตัวอ่อนวางเสร็จแล้วนะคะแล้วเขาก็จะให้อั้นฉี่ประมาณอย่างต่ำแบบ10-15 นาทียังต้องอั้นอีก15 นาทีต้องอั้นเพื่อให้แบบให้มัน in place ให้แบบไม่เราต้องนอนนิ่งๆไว้ให้อย่างเงี้ยให้เขาอยู่ของเขาให้เขาไปเกาะผนังให้เขาแบบให้มันนิ่งให้เขา settle ก่อนเสร็จปั๊บฉันไม่น่าจะได้ถึงทันทีหมอไม่ไหวแล้วพอปวดฉี่ไม่ไหวแล้วโมเมนต์นั้นจะนั่งเลยเข้าห้องน้ำแล้วเป็นแบบลูกกูไปแล้วไหลออกไปพร้อมกับฉี่เพราะมันยังไม่ครบเวลาที่หมอใช่แต่ไม่เป็นไรเขาก็แข็งแรงมันคนละรูไว้ทำไมเอานิ้วอุดไว้ก่อนแล้วก็ไปฉี่ลูกอย่าออกมานะแตบไว้อย่างงี้ฮะ7 วันแรกที่ย้ายตัวอ่อนยังไม่กล้าอึเลยแกโอ้ my god กลัวเบ่งไปคือกว่าจะได้มากว่าจะแบบย้ายกว่าจะเก็บไปกี่รอบจะเก็บกว่าจะไล่อะไรอย่างเงี้ยแต่7 วันแรกไอ้ก็ไม่ได้ออกจากบ้านเลยหลังจากนั้นอ่ะเขาก็จะเรียกไปตรวจเลือดที่ว่ามีฮอร์โมน ACG ขึ้นไหมเท่าไหร่ตั้งครรภ์หรือเปล่าแล้วระหว่างนั้นหมอก็จะบอกว่าพยายามอย่าตรวจเองนะที่ฉี่เพราะบางครั้ง ACG มันยังไม่ขึ้นแล้วเราไปตรวจแล้วมันไม่ขึ้นแล้วเราก็น้อยบอกว่าฉันไม่ท้องอะไรอย่างเงี้ย7 วันแล้วก็นั่งรอ7 วันหลังจะฝังใช่ไหมหลังจะฝังบอกว่าโทรมาเหมือนบอกไปนั่งรอหมอที่ตรวจเลือดเสร็จแต่หมอไม่อยู่ที่คลินิกเลยหมอเลยโทรมาบอกแต่ตัวเองอยู่ที่คลินิกนะบอกว่ายินดีด้วยนะจริงๆเท่านี้ท้องโอ้ร้องไห้ใส่เสื้อแดงเพราะว่าวันนั้นเป็นสีแดงเป็นสีมงคลแล้วเอาตุ๊กตาไปด้วยปะเอาไปตลอดแล้ววันนั้นตอนเย็นก็เลยไปฉี่ไปตรวจที่บ้านแล้วก็เลยไปถ่ายรูปแบบแล้วมันก็ขึ้นว่า pregnant อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยเก็บไว้เป็นแบบเราเป็นยังไงบ้างก็ดีใจเพราะว่าเป็นไปด้วยป่ะหรือว่าวันนั้นไปด้วยเบนก็เป็นคิดดูเป็นยังไงก็หน้าเดิมก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเบนเขามาสารภาพว่าแบบถ้าเขาไปเตรียมใจมาว่าถ้าเกิดว่าไม่ติดขึ้นมาคือเขาจะปลอบเรายังไงคือเขาโอเคอยู่แล้วแต่เราแบบมันหลายเฟลมากๆแล้วเพราะว่าเราผ่านอะไรมาเยอะกว่าผู้ชายไงเพราะว่าเราต้องเป็นคนเก็บต้องผ่านขั้นตอนจะกี่ขั้นตอนกว่าจะมาถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าทำมาทั้งหมดแล้วแบบไม่ได้ไม่ท้องอย่างเงี้ยเขาก็ไปคิดว่าแบบสุดท้ายก็ท้องก็โอเคก็รอดไปปรบมือให้ก่อนเราแบบขั้นตอนเยอะมากหมดเลยอันไหนที่แบบฉันหนักสุดแล้วเอาจริงๆนะถ้าอันนี้พูดจากคนที่ทำมาหลายรอบแล้วนะขั้นตอนที่ทุกคนมักจะกลัวที่สุดแล้วคิดเยอะที่สุดคือตอนฉีดยาคือมันต้องฉีดทุกวันมันต้องปักเองหรือว่าจะให้สามีปักอะไรก็ตามเข็มไม่ต้องตกใจมันไม่ใช่ฉีดยาแบบอย่างนี้คือเป็นเหมือนปากกาพอเราทำ5 รอบรอบแรกก็จะมีความนอยแบบเครียดกลัวเจ็บไม่อยากฉีดยาใช่ปะก็ตอนหลังพอเราไม่ได้คิดถึงมันมากมันเป็นกิจวัตรประจำวันเราไปแล้วชินมันก็จะเป็นอะไรที่ชินแต่ไอ้ที่ยากที่สุดสำหรับเราคือการรอลุ้นแต่ละรอบคือเราการรอคอยเป็นอะไรที่ทรมานถูกเรากลายเป็นทุกรอบที่เราเริ่มทำใหม่เราตื่นเต้นมากเพราะจะเอาวะตื่นเต้นแต่พอแบบทำไปแล้วแบบโอ้ยกี่วันนะแล้วเราจะรู้ผลว่าเราจะได้กี่แล้วมันจะโตไหมแล้วยังไงแล้วคือการรอเป็นอะไรที่แบบทรมานที่สุดแล้วแต่มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดสำหรับใครที่แบบคิดอยากจะเก็บไข่คือจะบอกเลยว่า
อย่ารอ เก็บไปเลย คือเดี๋ยวนี้มีคลินิกเยอะมากๆนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องแบบไปคลินิกแพงหรืออะไรมันราคามัน vary มากๆอย่ามารอว่าแบบฉันต้องพร้อมมีลูกถึงจะมาเก็บไม่จ้ะเก็บไปเลย มันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเนาะในอนาคตเราไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว แล้วสำหรับคนที่2ล่ะคะยังไง ปีหน้า เมื่อไหร่คะแล้วมันกระบวนการมันต้องเริ่มยังไง ต้อง พี่ สอนอีกปะ คือเราอะ เพราะว่ามีอยู่แล้ว เรามีอยู่แล้วไง เออ ตอนนี้เราเก็บเรามีไว้แล้ว คือตอนเนี้ย ก็คือเป็น5 วันที่ฟรีซอยู่ใช่ปะ ใช่ ก็ตอนเนี้ยคือที่อีกหนึ่งอย่างคือที่ใครที่โกยมาแล้วเก็บมาแล้วอะอย่างเดียวที่เราต้องจ่ายตอนเนี้ยก็คือที่เก็บเป็นแพ็กเกจการเก็บเขาจะเป็นรายปี ราย5 ปีราย10 ปีอะไรก็ว่าไป แต่ตอนเนี้ยยังมีอีก3ตัว ก็แค่อันฉี่เท่านั้น อันฉี่เท่านั้นไม่เราต้อง เริ่ม อันฉี่ ไอ้มดลูกที่ต้อง ใช่ สอดยาไง ก็ต้องสอดยาใช่สอดยาเพลฟให้ แบบร่างกาย ทำให้มดลูกเราหนา แล้วก็อันฉี่แล้วก็รอรับน้องแล้วก็ไปซื้อตุ๊กตาตัวใหม่ ตัวใหม่ในตัวนึง แล้วก็ไปรอรับน้อง แต่ตอนก็ไม่รู้อีกทีว่าเลิกที่ดี คือเมื่อไหร่ คือเมื่อไหร่ว่าเอาใครจะเข้ากับมังกรอย่างคินได้อะไรอย่างเงี้ยไหนๆก็มูแล้ว ก็ต้องดูให้สุดอย่าหยุดแล้วหยุดที่ตัวแม่ ราคาเปิดเลย ใช่สงสัยแกว่า เปิดเลย แพงไหม เอาเป็นคลินิกที่อาทำนะคะ ก็คืออยากจะแนะนำที่นี่เพราะว่า คลินิกอะไรนะคะ NIC IVF ค่ะอยู่ หมอ พระรา อะไร ม นะคะ 3คุณหมอมอนนะคะ นี่ไงเพิ่งไปเปิดแชทดูสิ มีแต่เนี่ยเขาจะส่งรายงานว่าแบบตัว1ตัว2วันนี้เป็นยังไงบ้าง นี่คือคินตัวอย่างอันนี้คือคินน่ะคิดดูดินี่คินรูปลูกเหรอเนี่ยเนี่ยถ่ายเซลเนี่ยอะไรเนี่ยคิน คิน ทุกคนก็ต้องผ่าน ใช่ทุกคนผ่านจุดนี้แต่ฉันแค่มีรูปจ้ะอ๋อจะบอกราคาโอเคกลับมาที่ราคา อันนี้คือเป็นราคาเก่านะ แต่ตีซะอันนี้แค่เก็บไข่นะคะอยู่ที่ประมาณ180,000คือจะรวมยากระตุ้นค่าแพทย์ค่าบริการคลินิกค่าเจาะเลือดเพราะมันต้องเจาะเลือดเรื่อยๆแล้วก็ค่าแช่20 ใบในระยะ5 ปีด้วย ก็คือเป็นแพ็กเกจไปเลย อันนี้อีกซี่200,000 อันนี้รวมยากระตุ้นไข่ยากันไข่ตกยาทำให้ไข่ตกค่าแพทย์ค่าอัลตราซาวด์ค่าบริการคลินิกค่าเจาะเลือดค่าเก็บไข่ค่าเลี้ยงตัวอ่อนแล้วก็แช่แข็งถ้าสนใจแล้วยังไม่จดทะเบียนหรืออะไรก็คือมาปรึกษาไว้ก่อน หรือว่ากำลังจะแต่งงานแล้วเราจะจดแน่ก็จะได้วางแผนคุณหมอถูกว่าเผื่อแบบจดปุ๊บเก็บปั๊บอะไรแบบนี้ก็ลองมาที่นี่ได้นะคะอยู่พระราม3จะโฆษณาให้เขาก็พูดติดอ่างอีก NICVF คือของชัวร์ค่ะ ตอนนี้ฉันก็แนะนำเพื่อนชังขยง ทุกใครที่ถามก็คือหมอมอนเท่านั้น พอไอมองกลับไปพูดจริงๆนะที่อาทำมาทั้งหมดอ่ะพอมันมีลูกออกมาคนหนึ่งอ่ะแล้วมันเห็นแล้วมันแบบให้ทำอีก10 ครั้งฉันก็ทำมันคุ้มค่าจริงๆแล้วแบบฉันดีใจที่ฉันไม่ยอมแพ้จริงๆ เพราะว่าถ้ายอมไปก็อาจจะไม่มีคิ ก็จะไม่มีคินออกมาโอ้ยเปล่ายัง อย่าบิวดิอย่าบิวเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะสาวๆหรือใครที่กำลังทำกระบวนการนี้อยู่รู้ว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากด้วยการรอแล้วด้วยฮอร์โมนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็พ่อก็ช่วยเป็นกำลังใจแม่ๆด้วยนะคะแล้วก็รู้ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยาก แต่ก็รับรองว่ามันจะคุ้มแล้วก็สำหรับสาวๆที่ยังไม่มีแฟนหรือว่ายังเป็นแบบเด็กๆอยู่หรือสาวแก่หรือ whatever whoever you are สาวแก คืออย่าคิดว่าแบบฉันยังไม่ถึงช่วงอายุนั้นที่ฉันจะมีลูกฉันยังไม่มีผัวฉันยังไม่มีแฟนมันเป็นการลงทุนสำหรับอนาคตของเราเองอะเนาะก็ไปเก็บไข่กันค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ไอเชียร์มากๆทุกคน25เบญจเพศก็ไปเก็บไข่ซะฟาดเคาะไปเลยทีเดียวฟาดเคาะนึกออกไหมไปเก็บไข่เลยเพราะว่ามันช่วงอยู่ที่ไข่กำลังแบบ แข็งแรง แข็งแรงที่สุดอย่ารอจนแบบจนไข่แก่นะจ๊ะ ไม่ก็ไปหาหมอก่อนเพื่อให้เรารู้ ไปคุยก็ได้ไปตรวจ จ ก็ ริง ได้ ๆอย่างเราเนี้ยไม่ได้ตรวจก่อนใช่ไหมจริงๆแล้วมันอาจจะมีภาวะอะไรที่เราไม่ได้รู้ร่างกายตัวเองอะไปตรวจก่อนก็ดี เพราะอันเนี้ยมันก็เป็นเฉพาะทาง ถูก ใช่ไหม วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรายการ Mothership ยานแม่พวกเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะกับช่องลิเดียสรันรัตน์ดีนะคะออนแอร์ทุกวันพฤหัสตอน 1 ทุ่มค่ะ เจอกันอีพีหน้าค่ะบ๊ายบาย